ง่ายๆข้ามไปเลยนะครับมาดูสกิลเน็ตกับเคอร์โทซิสสกิลเน็ตคือความเบ้สกิลเน็ตคือความเบ้ไม่ใช่เบไม่ใช่เบ้กับเบ้ซ้ายเบ้ขวาถ้ารูปนี้เขาเรียกว่าเบ้ซ้ายหางไปทางนี้เขาเรียกว่าเบ้ซ้ายหรือเลฟสกิลนะครับมันขาดกับ common sense นะผมว่ามันน่าจะไปทางนี้เบขวาเนี่ยเบ้แบบนี้เบ้หางแบบนี้ก็คือเบ้ซ้ายหรือเขาเรียกว่า negative skill แต่ถ้าหางมาทางนี้มันเรียกว่าเบ้มาทางขวาหรือว่า positive skill ถ้าแบบนี้คือสองข้างเท่ากันไม่เบ้เขาเรียกว่า symmetric นี่ใช่ที่เขาบอกว่าการแจกแจงความถี่หรือเปล่าครับอย่างนี้แจกแจงใช่ว่าแจกแจงรูปแบบของไงเบซ้ายเบขวาซึ่งอันนี้นะครับถ้าเป็น sample skillnet นะเวลาถามว่าเวลาเขาวัด skillnet ค่า skillnet เนี่ยเขาจะวัดอย่างนี้ทั้ง of x ลบ x bar ใช่ไหมแล้วยกกำลัง3ถูกปะลองมองง่ายๆถ้าหากว่ามีตัวทางนี้เยอะๆไอ x ลบ x bar ตรงเนี้ยยกกำลัง3มันจะติดลบเยอะป่ะถ้ามีฝั่งนี้เยอะๆใช่ไหมเพราะว่ามันมีตัวที่น้อยกว่ามีเยอะๆไปอยู่ฝั่งนี้เยอะๆถ้ามันไม่เป็นทางนี้แปลว่าตัวนี้ก็จะต้องติดลบถูกป่ะ s มันจะไงก็ต้องบวกแล้ว standard deviation มันเป็นบวกแล้วใช่ไหมยกกำลัง3มันก็เป็นบวก n ก็เป็นบวกแล้วฉะนั้นหากว่ามีการข้อมูลอยู่ฝั่งนี้เยอะคำนวณค่า skillnet ออกมาก็ต้องติดลบถูกป่ะมันก็จะเป็น negative skill ไงจากสูตรตรงนี้ถ้ามีตัวมาอยู่ทางนี้เยอะๆใช่ไหมคำนวณมาค่านี้ก็ต้องเป็นบวกเยอะๆถูกป่ะถูกไหมสกิลเลตก็ต้องบวกเยอะฉะนั้นพูดง่ายคำว่า positive หรือ negative เนี่ยมันดูจากสูตรนี้นั่นแหละนะครับมันจะตรงกันข้ามหรอผมงงอ่ะงงใช่ไหมสมมติว่าถ้าข้อมูลมันอยู่ตรงนี้แปลว่ามันมีนมาอยู่ตรงนี้ข้อมูลอยู่ตรงนี้ x ลบมีนเป็นลบป่ะเป็นลบปุ๊บยกกำลัง3ติดลบป่ะยิ่งติดลบหนักกว่าเดิมถูกป่ะเฉลี่ยออกมาแล้วหารออกมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นลบป่ะชั้นรูปนี้มันควรจะเป็น negative skill ถูกไหมแต่ความถี่มันมาทางขวานี่ฮะมันเหมือนทางขวาเยอะกว่าอย่าลืมว่าคุณเล่นยกกำลัง3เลยนะอันนี้มันอยู่ทางนี้ก็จริงแต่มันอยู่ใกล้ๆมีถูกไหมมันยกกำลัง3ไปผลไม่เท่าไหร่ถูกป่ะไอ้ตรงเนี้ยมันห่างมีมาเยอะๆใช่ไหมแล้วคุณเล่นไปยกกำลัง3มันมันก็ยิ่งติดลบเยอะถึงว่าความถี่น้อยก็แต่ดูเหมือนมันไม่มีเลยแต่ถ้ามันห่างเยอะๆแต่มันห่างเยอะๆแล้วคุณเล่นยกกำลัง3มันถูกป่ะมันก็เจอหนักถูกไหมล่ะอยู่ที่หางทางซ้ายหรือทางขวาก็นั่นแหละเบ้ซ้ายเบ้ขวาถ้ามันข้อนี้ใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยมันจะห่างมีเยอะๆถูกป่ะยิ่งยกกำลัง3ก็ยิ่งหนักถูกป่ะมันก็ทำให้ตรงนี้เป็นบวกป่ะในพื้นที่มันไม่ได้บอกว่าจำนวนมันอยู่ฝั่งจำนวนโอเคมันส่วนใหญ่ข้อมูลจะอยู่ตรงนี้อันนี้เป็น outlier ที่มีไม่กี่ตัวแต่ outlier ไม่กี่ตัวแต่ว่าคุณอย่าลืมว่า outlier คุณเนี่ยมันห่างจากมีเยอะๆถูกไหมแล้วคุณเล่นยกกำลัง3มันเข้าไปมันก็ยิ่งแบบมหาศาลไงฉะนั้นผลการที่มันยกกำลัง3เข้าไปมันจะทำให้เห็นผลของ outlier เยอะขึ้นมันเป็นก็เลยกลายเป็นตัววัดสกิลเน็ตนั่นเองจากเมื่อกี้นี้คุณก็เรียนมาแล้วนี่ว่ามีหัวมีเดียนนะครับเราจะรู้ว่าอะไรอยู่ตรงกลางอะไรอยู่ถ้าหากว่าเป็น symmetric มีหัวมีเดียนอยู่ตรงจุดเดียวกันหมดแต่ถ้าเป็น positive skillnet ทำไมมีมันถึงมาอยู่ทางขวามากกว่ามีเดียนมากกว่าหมดจำเรื่องเครื่องฉุดมีได้ป่ะเพราะว่าการที่มันจะเป็นรูปเบ้ขวาเนี่ยมันคือมันมี outlier ที่อยู่ทางขวาใช่ไหมคือเครื่องฉุดมีทางขวามีก็เลยเยอะสุดใช่ไหมมีเดียนก็คือชื่อไม่บอกอยู่แล้วมีเดียนคือตัวตรงกลางมันก็ต้องอยู่ตรงกลางและตัวนี้ก็คือสุดท้ายก็คือเป็นโบส่วนถ้าเป็นเบ้ซ้ายแปลว่าเรามีเพื่อนที่มันทำคะแนนสูงเยอะๆมันก็คือดึงมีนลงให้เราถูกป่ะถูกไหมตัวนี้มีเดียนก็คือตัวตรงกลางอยู่แล้วแล้วก็โบเห็นไหมจะวิธีท่องนะครับคือถ้าเบ้ซ้ายเราก็รู้แล้วว่าเบ้ซ้ายคือเพื่อนถูกมีนลงเยอะๆฉะนั้นมีนน้อยสุดใช่ป่ะแล้วยัง
มีเดียนอยู่ตรงกลางเพราะมันชื่อมีเดียนเราให้บอกแต่ถ้ามันเบ้ไปทางขวาใช่ไหมแปลว่ามีเอาไลเออร์ทางขวามีนถูกชุดขึ้นมีนก็จะเยอะสุดถูกป่ะมีเดียนตัวตรงกลางต้องบอกอันนี้เทคนิคการท่องจำนะฉะนั้นถ้าหากว่ามีเอาไลเออร์ทางขวามันก็คือทำให้สกิลเน็ตมันก็คือเบ้ไปทางขวาสกิลเน็ตมันเป็นโพสิทีฟถ้าหากว่ามีเอาไลเออร์ทางซ้ายมันก็คือทำให้เกิดเป็น negative skew net ถูกไหมเบ้ไปทางซ้ายแล้วคิดว่าตอนเราเล่นหุ้นเนี่ยผลตอบแทนของหุ้นส่วนใหญ่มันเป็นแบบนี้แบบนี้หรือแบบนี้ น่าจะเป็นนี้ก็ที แบบนี้ ตกใจด้วยค่ะ คนเราที่ตกใจพอถึงเวลาปุ๊บมีอะไรนิดนึงมันเทขายราคาหุ้นผลตอบแทนมันร่วงหมดเลยไงนี่แหละคือเหตุผลว่า asset ส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่หุ้นนะคือ asset ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้แล้วต้องถามว่าเขาก็จะมีคำหนึ่งบอกว่าค่าเท่าไหร่ถึงเรียกว่าเฮ้ย 0.2 เยอะหรือยังลบ 0.2 เยอะหรือยังใช่ไหมเขาก็มีค่าที่เขาบอกว่างั้นให้ดูที่ว่าถ้าค่าเกิน 0.5 เมื่อไหร่แปลว่าเบ้เยอะอย่างเช่นถ้าหากว่าเกิน 0.5 ก็เบ้ไปทางขวาเยอะติดลบเกินลบ 0.5 ก็เบ้ไปทางซ้ายเยอะใช่ไหมแต่ถ้ามันอยู่ว่าบวกลบ 0.5 คือยังเบ้ไม่เท่าไหร่คือก็เกือบซิมเมทริกอยู่ตรงนี้มันจบสุดท้ายอยู่ตรงนี้ขีดเส้นไว้เฉยๆพอถ้า 0.5 นี่จะเป็นตัวกลางป่ะครับ ถ้าอยู่ระหว่างบวกลบ 0.5 ใช่ไหมบอกว่ามันถ้าตัวกลางต้องเป็น0 อ๋อตัวกลางเป็น0ตรงกลางเป็น0เลยแต่ว่าเบ้เยอะหรือเบ้น้อยเท่านั้นเองคือถ้าบอกว่าเบ้ไม่เยอะก็แปลว่ามันอยู่ระหว่างบวกลบ 0.5จดก็ได้มันล่างไหนเหรอ ถ่ายรูป เข้าอันนี้เพราะอะไรวะไม่บอกได้ ถ่ายรูปได้เดินอ่านได้ด้วยไง ได้เลย อ่ะเมื่อกี้เรียกความเบ้คราวนี้เบ้แล้วอ่ะเบ้หรือไม่เบ้เราก็จะมีกรณีที่หางมันหนาหรือหางไม่หนาด้วยนะคือเขาเรียกวัดตัวนี้ว่าเคอร์โตซิสใช้วัดความหางหนาสูตรการวัดเคอร์โตซิสมันเป็นแบบนี้แหละนะครับคือ x เมื่อกี้เนี้ยถ้าเป็นสกิลเน็ตมันยกกำลัง3ใช่ไหมถูกป่ะเคอร์โตซิสมันก็ยกกำลัง4แค่นั้นเองเริ่มมา สูตรต้องจำไหม บอกงี้ดีกว่าว่าหนังสือมันบอกไม่ต้องจำแต่ผมเคยเห็นมันออก อยากจะถามคอนเซ็ปต์ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะถามเขาเสร็จแต่ก็เคยเห็นมันออก ก็เลยไม่รู้ว่าจะจำหรือไม่จำดีตัดสินใจกันเอาเองโอเคดูนะว่าไอ้ตรงหางหนาตรงเนี้ยนะครับ ถ้าคุณดูรูปสีแดงคุณคิดว่าสีแดงกับสีน้ำเงินถ้าใส่สูตรนี้เข้าไปอ่ะอันไหนจะได้ค่าเคอร์โตซิสเยอะกว่ากันสีแดงนะคะขออีกรอบ สีแดงกับสีน้ำเงินเส้น2เส้นเนี้ย เส้น2เส้นนี้ทำไมคะ ถามว่าถ้าใส่เข้าไปในสมการเนี้ยรูปแบบแบบเนี้ยใส่เข้าไปในสมการเนี้ยตัวไหนจะได้ค่าเยอะกว่ากัน สีแดงเส้นหนากว่า สีแดงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอันนี้มันเล่นยกกำลัง4ถูกป่ะหางหนาแปลว่ามันจะไปอยู่ในท้ายเยอะๆถูกป่ะ นี่ ถ้ามันมีอยู่ในท้ายเยอะๆปุ๊บเนี่ยมันยกกำลัง4เป็นยิ่งหนักถูกป่ะเห็นป่ะถ้าไอ้ตรงเนี้ยนะครับสีน้ำเงินเนี่ยมันไม่อยู่ท้ายเยอะๆใช่ไหมอยู่ตรงกลางเยอะๆใช่ไหมมันยกกำลัง4มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ถูกป่ะแต่ถ้าหากว่าเป็นสีแดงเนี่ยถือว่ามันมีส่วนที่มันอยู่ตรงสองฝั่งเยอะๆถูกไหม ส่วนนี้คือหมายถึงมีเอาไลน์ มีเอาอะไรเยอะทั้งสองฝั่งถูกไหม เยอะ เยอะๆปุ๊บเนี่ยฉะนั้นพอมันมีเอาอะไรเยอะทั้งสองฝั่งแปลว่ามันมีโอกาสกำไรมากขาดทุนมากใช่ไหมอย่างนั้นเขาเรียกว่ารูปแบบที่หางหนาๆเพราะไอ้ฝั่งนี้เขาเรียกหางอันนี้ก็หางถูกไหมหางสองข้างหนาๆฉะนั้นเคอร์โตซิสผมเลยตั้งชื่อว่าหางหนาถ้าเคอร์โตซิสยิ่งสูงแปลว่าหางยิ่งหนาหาง
างหนาเราชอบไหม ใช่ กำไร ต้องการอะไร หางหนามันมีข้อดีข้อเสียคือทั้งกำไรและขาดทุนใช่ไหมถูกป่ะคือกำไรก็กำไรเยอะขาดทุนก็ขาดทุนเยอะใช่ไหมกับอีกแบบหนึ่งหางไม่หนา ถ้ามันเบ้ขวาไม่ยิ่งดี ใช่ต้องเรียกว่าคือที่ดี ถ้ามันหางไม่หนากับหางหนาแล้วได้ผลตอบแทนเท่ากันคุณชอบแบบไหน ไม่หนา หางไม่หนาสิถูกป่ะก็ผลตอบแทนสุดท้ายมันเท่ากันเนี่ยแต่พอถ้าหากว่าหางหนาแปลว่ามันเสียเยอะกว่าใช่ไหมคือกำไรก็กำไรเยอะขาดทุนก็ขาดทุนเยอะถูกป่ะแต่ถ้าสุดท้ายโดยเฉลี่ยได้ผลตอบแทนเท่ากันเราก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่อยากจะเสี่ยง แต่ยังไงก็เท่ากันเลยครับก็ยังไงก็ได้ ถ้าเกิดมันเท่ากัน ไม่คือคาดการณ์ว่าเท่ากัน คือคาดการณ์ว่าโดยเฉลี่ยน่าจะเท่ากัน แต่อนาคตความเป็นจริง อย่างเช่นถ้าโดยเฉลี่ยอีก100 ปีอีก100 ปีถ้าคุณลงทุน100 ปีเฉลี่ยได้เท่ากัน แต่คุณจะไม่อาจจะไม่ลงทุนถึง100 ปีก็ได้ถูกไหมว่าคุณจะลงทุน3 ปี ซึ่งมันก็อาจจะว่ามันตกไปหาหนาฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็กำไรขาดทุนเยอะๆถูกป่ะฉะนั้นคุณต้องจำเพิ่มนะ ตรงนี้มันมี3 คำแรกคือเลปโตคติกเมโซคติกและก็แพทไทคติกเขาบอกว่าโดยปกติแล้วเขาวัดว่าโดยปกตินะครับที่เรียกว่า normal distribution เนี่ยเขาบอกว่าค่าเคอร์โตซิสจะอยู่ที่3ถ้ามากกว่า3มันจะเรียกว่าเลปโตคติกถ้าน้อยกว่า3จะเรียกว่าแพทไทคติกถ้าเป็น3มาเรียกว่า normal distribution หรือเรียกว่า mesocritic แล้วมันจะจำยังไงว่าชื่อมันจำยากจังหน่อยเหมือนเดิม L มาก่อน M มาก่อน P ป่ะ L ก็เลยมากกว่า M มากกว่า P ไง M คือตัวตรงกลางก็คืออยู่ที่3นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งมันมี2 คำนะคำว่า kurtosis กับคำว่า exit kurtosis ถ้า kurtosis เนี่ยนะครับก็คือสูตรนี้แหละแต่ถ้า exit kurtosis คือให้หา kurtosis ก่อนแล้วลบ3ทีอีกทีหนึ่งนะฉะนั้นจะเห็นว่า mesocritic มันคือ kurtosis เป็น3ใช่ไหม exit kurtosis มันเป็น0จำ2 คำนี้ไม่เหมือนกันนะคำว่า kurtosis กับคำว่า exit kurtosis ถ้า exit แปลว่าต้องเอา kurtosis แล้วมาลบ3ทีด้วยนะครับฉะนั้นถ้าเป็นเลปโตคติกตัว exit kurtosis ก็ต้องเป็นบวกถูกป่ะถ้าเป็นแพทไทคติก exit kurtosis ก็ต้องเป็นลบเราคิดว่าในตลาดหุ้นเนี่ยผลตอบแทนหุ้นส่วนใหญ่เป็นแบบไหนเลปโตโอใช่ไหมเพราะว่าฟังดูแล้วเฮ้ยมันโหดร้ายมากเลยนะหุ้นเป็นเบ้มาทางนี้ด้วยแล้วมันเสือทางนี้ต้องหนาด้วย โอ้คนส่วนใหญ่ก็ต้องขาดทุนเย โหดร้ายมากเลยนะถูกป่ะมันเบ้มาทางนี้ด้วยแล้วก็ทางนี้หนาด้วยถูกไหมโอ้ดูแล้วไม่น่าลงทุนเลยเว้ย ไม่เมาไงเมาว่าอยู่ทาง ฉะนั้นจริงๆคือสกิลเนี่ยนะเคอร์โตซิสก็เป็นตัวบอกความเสี่ยงได้ถูกไหมถ้าเบ้ซ้ายเราไม่ชอบธุรกิจเยอะถูกไหมเบ้ขวาเราชอบธุรกิจน้อยลงถูกป่ะฉะนั้นสกิลเนี่ยยิ่งติดลบคือยิ่งเสี่ยงถูกไหมเคอร์โตซิสถ้าหากว่ายิ่งหนาก็คือยิ่งเสี่ยงถูกไหมแต่ตลาดหุ้นบอกแล้วว่ามันเบ้ทางนี้แล้วหนาด้วยลืมบอกไปนิดนึงเวลาพูดถึงตัวหางหนา มันไม่ใช่แค่หางหนาเดียวนะตรงกลางหางหนาเนี่ยนะครับแล้วถ้าเป็นเลปโตคติกเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าดูสีแดงกับสีน้ำเงินมันเหมือนกับว่าหางมันหนาแล้วตรงนี้ก็แคบด้วยนะคือแปลว่ามันกระจุกตัวอยู่ตรงกลางกับกระจุกตัวอยู่ทั้งสองฝั่งนั่นถึงจะเป็นเลปโตนะกระจุกตัวอยู่ตรงกลางคือฉะนั้นตรงกลางนี้ก็จะพีกว่าอังกฤษเขาด้วยถ้าเป็นเลปโตฉะนั้นเหมือนเดิม L มากกว่า M มากกว่า P ฉะนั้นมันไม่ใช่แค่หางหนาเดียวตรงกลางก็กระจุกตัวหรือพีคของมันเนี่ยสูงสุดก็จะมากกว่าชาวบ้านทั่วไป อันนี้ตอบ B อันนี้ตอบ B ไปเมื่อกี้ เพราะเลปโตจะสูงกว่า normal ใช่ไหมทั้งหาง
ทั้งพีคเลยถูกป่ะ ถ้า2ต่อ e ถ้าเป็น normal ข้อ เดี๋ยวข้อแรกคือบอกว่า equity series คือผลตอบแทนหุ้นเป็นแบบไหนผลตอบแทนของหุ้นเป็นแบบหนาๆถ้าเป็นแบบโตแล้วใช่ไหมข้อต่อมาอะไรถูกต้องที่สุดนะครับเกี่ยวกับพีคของ normal distribution distribution ไหนมีพีคมากกว่า normal อ๋อมากกว่าใช่ไหม จริงมากกว่า normal ที่มากกว่า L นะเรื่องนี้แหละก็คือเป็นความจำเป็นหลักนะครับ positive skill นะครับ positive skill unit model distribution ถามว่าอะไรเยอะสุดระหว่างมีโหมด median positive skill นะอะไรเยอะสุด โมดไม่ใช่ค่าไหนเยอะสุดไม่ใช่ อ๋อ มีนเพราะเรื่องถึงมีนถูกไหมมันจะเป็น โอ positive เคมันมันตรงมันเบ้ไปทางขวา มันเบ้ไปทางขวามีนก็เลยเยอะสุด แล้วยูนิโมเดลคืออะไรครับ มีโมดอยู่ตัวเดียวจากรูปนะครับที่หางทางซ้ายยาวกว่าหางทางขวาอันนี้เบ้ซ้ายหรือเบ้ขวา หันทางซ้าย หางทางซ้ายของเท้ายาวกว่าหางทางขวา เบซ้าย เบ้ซ้ายอันนี้คือ ฉีก native skill เห็นไหมออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพวกเนี้ย ใช่ แล้วมันออกบรรยายอย่างเงี้ยขอให้คุณจำได้ก็พอ ดี Operating distribution นะครับที่คล้ายๆกับ normal distribution จะเป็น characteristic จะเป็นอะไร คล้ายๆแบบ เป็นเอสโอ meso ใช่ไหม meso ปฏิ distribution ที่เป็น positive skill นะครับมีนจะอยู่ทางไหน positive ทางขวานะ light off both median และหมดป่ะครับนี่แหละวันนี้จำได้ตอนสอบจำให้ได้อย่างนี้นะ ทีนี้ก็ลืม ตอนสอบจำไม่ได้อย่างนี้นะเรื่องต่อมาเรื่อง descriptive statistics กับ inferential statistics นะครับคือที่เราเรียนกันในบทนี้มันเรียกว่า descriptive statistics เพราะว่ามันเกิดจากการที่คุณเอาข้อมูลมาแล้วคุณบอกว่าข้อมูลอย่างเงี้ยดูไม่รู้เรื่องหรอกเอามาหามีนซิว่าค่าตรงกลางเท่าไหร่หา standard deviation ซิว่ามันห่างจากตรงกลางเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับเป็นการพยายามใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่ออธิบายค่า statistics เพื่ออธิบายข้อมูลตัวนี้อย่างนั้นเขาเรียกว่า descriptive statistics แต่เพื่อบอกเฉยๆนะว่าลักษณะข้อมูลเป็นยังไงมันเบ้ซ้ายเบ้ขวาหรือยังไงหรือหางหนาไหมนะครับอันนี้เป็น descriptive เพราะชื่อบอกอยู่แล้วว่า descriptive คือใช้อธิบายข้อมูลเฉยๆแต่มันจะมี statistics อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราจะเรียนในบทถัดไปไม่ใช่บทนี้นะมันเรียกว่า inferential statistics inferential คือบอกว่าไม่ใช่แค่บอกว่าข้อมูลเป็นยังไงแต่ใช้ในการเอามาใช้ในการประมาณการคาดการณ์อนาคตด้วยอันนั้นคือกลุ่มที่เรียกว่า inferential statistics นะครับหรืออนุมานหรือว่า forecast ในอนาคตนะครับอย่างเช่นนะครับถ้าเราเก็บข้อมูลมานะครับแล้วเราบอกว่าไอ้ข้อมูลตัวเนี้ยนะครับเป็นตัว represent ของ computation ถูกปะเราก็คือพยายามจะเอาข้อมูลตัวนี้บอกว่าอ๋องั้นตัว SD ของ sample น่าจะเท่ากับ SD ของ computation นะอย่างเงี้ยคือเราไปพยายามเอาข้อมูลเนี้ยไปอนุมานหรือไว้บอกว่าตัว computation เป็นยังไงนะครับอันนี้คือเป็น inferential statisticsแต่ถ้าเราบอกข้อมูลมาแล้วบอกข้อมูลมันเป็นลักษณะนี้เฉยๆอันนั้นคือ descriptive statistics